สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนการใช้งาน Add-on Hardtop ซึ่งเป็น Add-on สำหรับสาย Hard Surface โดยเฉพาะนะครับก่อนอื่นถ้าใครที่ยังไม่รู้จัก Add-on Hardtop เนี่ยหรือใครที่เพิ่งซื้อมาแล้วแต่ยังใช้ไม่เป็นนะครับผมจะแนะนำวิธีการลงก่อนนะครับวิธีการลงอันนี้ผมใช้ Blender 4.1ก็จะมาที่ Edit แล้วก็ไปที่เมนู Reference นะครับแล้วก็มาที่ Add-on ตัวนี้เราสามารถกด Install ได้เลยนะครับแล้วก็เลือกไฟล์ zip ที่เราดาวน์โหลดมานะครับพอเรากด Install ไปแล้วเนี่ยกดติ๊กถูกตัว Add-on ก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับอันดับต่อมาเรามาที่เมนูด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับที่เขียนว่า Hardtop เรากดดูนะครับอันดับแรกเลยเราต้องไปที่ Hardtop Manual เรากดไปที่ Manual มันก็จะ redirect ไปที่เว็บไซต์ที่เขาทำพวกเอกสารทั้งหมดไว้นะครับซึ่งเอกสารทั้งหมดเนี่ยจะมีคำอธิบายเกี่ยวกับ Add-on ตัวนี้ว่ามีที่มาอย่างไรแล้วก็การใช้คำสั่งต่างๆนะครับจะครอบคลุมทั้งหมดเราสามารถกดไปดูได้เลยนะครับถ้าเรามีข้อสงสัยไม่เข้าใจเลยเนี่ยเขาจะอธิบายว่าคำสั่งตัวนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่ Blender แล้วก็ผมจะเพิ่มลูกบาศก์ขึ้นมา1อันนะครับการเข้า Hardtop เนี่ยเราจะใช้คีย์ลัดตัว Q ซึ่งเป็นค่า default ของเขานะครับกด Q กด Q เลือกที่ Object ก่อนกด Q ก็จะมีคำสั่งพื้นฐานมาให้เราเลือกคำสั่งพื้นฐานมีอะไรผมจะเริ่มที่ Sharpen เป็นอันดับแรกนะครับ Sharpen ก็คือการมาร์กให้ตัว Edge เนี่ยมีเป็น Sharp Edge ก็คือเวลาเราปกติเราจะมาร์กอย่างนี้เรากดมาร์ก Sharp ใช่ไหมมันก็จะมีขึ้นมาอย่างนี้นะครับก็จะเป็นเส้นอย่างนี้แต่สำหรับ Hardtop เนี่ยเราสามารถกด Q แล้วก็กด Sharpen ได้เลยอันนี้ก็มันก็จะทำ Sharpen ให้ซึ่งนอกเหนือจาก Sharpen เนี่ยมันจะใส่ค่าอย่างอื่นไปด้วยเช่นค่า Crease Bevel Weight นะครับเราสามารถตั้งค่าได้โดยไปที่มาที่ End Panel ด้านขวาครับ Hardtop แล้วก็เลือกมาที่ผมขอดูก่อนนะครับเลือกมาที่ตรงนี้Context เป็น Hardtop Helper เราสามารถตั้งค่าได้เป็นคีย์ลัดอะไรก็ได้นะครับกดผมจะใช้เป็น Alternate Q นะครับในการตั้งคีย์ลัดแล้วผมจะมาที่ Sharpen ตัวนี้ผมปิดตัวนี้ไปก่อนตัวนี้จะมีบอกว่าเวลาเราใช้คำสั่ง Sharpen เนี่ยเราจะใส่อะไรลงไปบ้างอันนี้ค่า Default ของมันจะมี Crease Bevel Weight แล้วก็มี Charm นะครับถ้าเราอยากจะใส่ซีมเข้าไปด้วยก็กดติ๊กถูกแล้วตัว Sharpen เนี่ยเราสามารถเซตได้ว่าจะทำที่กี่องศานะครับเราเซตเป็นค่า Default ก็เป็น Global นะครับนอกเหนือจากนั้นมันจะใส่ Modifier Auto Smooth ให้นะครับ Auto Smooth Angle เนี่ยเราเซต Default ไว้ที่60องศานะครับเราก็จะได้อย่างนี้ผมกด Sharpen ไปAuto Smooth Modifier ก็จะใส่เข้ามาแล้วนะครับโอเคนอกเหนือจากนั้นเราต้องดูด้วยเราเอาเมาส์มาชี้นี่เขาจะมีบอกว่าคำสั่งย่อยยิบย่อยลงไปอีกเนี่ยสำหรับ Sharpen มีอะไรตัวแรกนะครับกดเมาส์ซ้ายก็คือ S Sharp ก็คือ Sharpen ธรรมดาใส่พวกชุดคำสั่งตรงนี้ลงไปทั้งหมดนะครับหมายความว่าผู้พัฒนา Hardtop เนี่ยช่วยเขาพัฒนาขึ้นมาว่าอยากให้แค่กดปุ่มเดียวเนี่ยสามารถใส่คำสั่งพวกนี้ลงไปได้เลยโดยไม่ต้องมานั่งทำทีละขั้นตอนนะครับถ้าเป็น Blender ปกติเนี่ยเราต้องมานั่งเลือก Edge ทีละเส้นแล้วก็กด Mark Sharp Mark Bevel Weight Mark Crease ไหนจะต้องมาใส่ Auto Smooth อีกทีอันนี้ Hardtop เนี่ยกด Q
เมาส์ซ้ายทีเดียวจบเลยยังไงก็หมายคล้ายๆว่าเราเป็นชุดคำสั่งคอมโบเนี่ยเรากดเป็นสูตรเลยทีเดียวจบไม่ต้องมาเสียเวลานะครับนอกเหนือจากนั้นเวลากดเมาส์ซ้ายจะชาร์ปเพนอย่างเดียวกดคอนโทรลเมาส์ซ้ายชาร์ปเพนแล้วก็แอปพลายพวก modifier นะครับเขาเรียกว่า C sharp นะครับอย่างเช่นผมทำการตัดไปก่อนผมจะบูลีนตัดไปนะครับเสร็จแล้วถ้ากดชาร์ปเพนธรรมดาบูลีนแอปพลายmodifier มันจะไม่แอปพลายลงไปแต่ถ้าผมกดคอนโทรลเมาส์ซ้ายนะครับมันจะแอปพลายไปให้อัตโนมัติเลยนะครับโอเคต่อมาก็มาดูว่ามันมีอะไรบ้างอย่างเช่นชิปออโต้สมูทอย่างนี้มันก็จะมีคำสั่งย่อยขึ้นมาว่าเราจะออโต้สมูทที่เท่าไหร่เรากดไปเห็นไหมครับผมกด1 2 3 4 5 6เนี่ยมันก็จะมีองศาให้ตั้งแต่15องศาไปถึง180องศานะครับแล้วก็จะมีคำสั่งอื่นยิบย่อยลงไปอีกอย่างเช่นรีชาร์ปเพนอะไรพวกนี้โอเคต่อไปคือกด alternate ก็คือ weight normal มันก็จะใส่weight normal modifier ลงไปนะครับโอเคอันสุดท้ายคือ control shift recalculate resharp หมายถึงว่ามันจะทำการคำนวณ sharpen ใหม่อย่างเช่นผมใส่ sharpen ลงไปนะครับเห็นไหมครับมันจะมีตัวนี้เนี่ยมันจะติด mark sharp อยู่ถ้าเราไม่อยากไปเอา mark sharp ออกเองเนี่ยหรือก็เคลียร์ sharp หรือเคลียร์เรากด Q หรือ mark เนี่ยนี่คือการเคลียร์นะครับ mark เนี่ยนะครับโอเคแต่ถ้าเราไม่อยากกดเรามาที่ object mode กด Q แล้วก็กด control shift มันจะคำนวณให้ใหม่เห็นไหมครับตัวนี้มันก็จะหายไปแล้วมันก็จะสมูทแล้วเรียบร้อยโอเคขั้นตอนต่อมาคือ bevel modifier ทำไมเขาถึงเอา bevel กับ sharpen เอามาเป็นอยู่ในเป็นเมนูลัดอันดับแรกๆเพราะว่าในสาย hard surface เนี่ยที่เขาใช้กันมากที่สุดนะครับใน Ngon workflow หรือแม้แต่ subd workflow ก็ตามนะครับเขาจะใช้2อันนี้เป็นหลักbevel ง่ายๆเลยก็คือใส่ bevel modifier ลงไปพอเวลาเรากดเมาส์ซ้ายเราสามารถปรับค่า bevel ต่างๆได้โดยดูอิงที่เมนูที่ขึ้นมาด้านขวาล่างนะครับนะครับมันจะอธิบายไว้หมดแล้วว่าปุ่มไหนเซตเอาไว้เซตค่าอะไรนะครับอย่างเช่นอันนี้คือผมเลื่อนเมาส์ไปมาจะเซตค่าความกว้างของ bevel นะครับแล้วก็ถ้าสมมติผมเลื่อน looking mouse ขึ้นด้านบนอันนี้ก็จะเพิ่มsegment ดูด้านล่างนะครับด้านล่างจะมีบอกนะครับ segment เท่าไหร่ค่าเริ่มต้นคือที่อยู่ที่3นะครับเสร็จแล้วก็จะมาเป็นอย่างเช่นอันนี้เป็น angle base หมายถึงว่ามันจะ bevel โดยคำนวณจากค่ามุมของnormal นะครับว่ามันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับมันถึงจะ bevel ให้อย่างเช่นนี้อยู่ที่30องศาเราสามารถกด Ctrl A เป็น60องศาได้แต่เราใช้30ไปก่อนได้นะครับอันนี้คือคร่าวๆของ bevel ตัว bevel เองเนี่ยก็มีคำสั่งย่อยอย่างเช่นกด Ctrl ใส่ bevel modifier ตัวใหม่นะครับจะไม่ใช่ตัวเดิมผมกดให้ดูมันจะเพิ่มเข้ามาอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือเพิ่ม bevel modifier ขึ้นมาตัวใหม่ที่30องศา Ctrl Shift เพิ่ม bevel modifier ที่60องศานะครับแต่ถ้ากด Shift เนี่ยกด Shift น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสเกลอย่างเช่นผมอย่างนี้นะปกติเวลาเราขยายขนาดอะไรเนี่ยมันต้อง Ctrl A apply scale ก่อนเพราะว่าเวลาเราใส่ modifier อะไรลงไปมันอาจจะเพี้ยนได้ถ้าผมใช้ Shift bypass scale เห็นไหมครับ bypass scale หมายความว่า
เวลาเราใช้คำสั่ง bevel เนี่ยมันจะไม่ apply scale ให้ออโต้แต่ถ้าเราไม่กด shift เรากด bevel ไปเลยมันจะ apply scale ก่อนแล้วก็ใส่คำสั่ง bevel ใส่ bevel modifier ลงไปนะครับจะเป็นอย่างนี้สำหรับ C Sharpen นะครับมันมีการใช้งานเพิ่มเติมด้วยเช่นผมต้องเอา alternate Q เอา pop helper ขึ้นมานะครับถ้าเป็นค่า key default เนี่ยมันจะเป็นตัวเปลี่ยนภาษาเป็นในตัวหนอนนะครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็น alternate Q แทนนะครับเรามาที่ bevel operator นะครับดู C sharp เราสามารถเพิ่มได้ว่าหลังจากกด C sharp apply boolean modifier ลงไปแล้วเนี่ยมันจะเพิ่ม bevel โดยอัตโนมัติเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผมใช้ block cutter ตัดคร่าวๆถ้าผมกด Control เมาส์ซ้ายที่ Sharpen นะครับจะเป็น C sharp มันจะ apply modifier ลงไปแต่ว่ามันไม่ได้เพิ่ม bevel ลงไปออโต้นะครับถ้าผมเซต jump to bevel เอาไว้นะครับแล้วผม C sharp control เมาส์ซ้ายนะครับเห็นไหมมันจะเพิ่ม bevel modifier ลงไปให้อัตโนมัติเสร็จ remove cutter คืออะไรเวลาเราตัดนะครับตัว block cutter เนี่ยมันจะสร้าง collection ขึ้นมาแบบเป็น cutter แล้วก็จะเอาตัวเนี่ย object ตัวตัดเนี่ยมาวางไว้ที่ collection นี้โดยอัตโนมัติถ้าเราเลือก remove cutter หมายความว่าเวลาเรา C sharp มันจะลบ cutter ตัวนี้ออกไปเลยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยผมจะไม่เซตให้มันลบไปอัตโนมัติเพราะว่าผมสามารถเอาตัวคัตเตอร์เนี่ยไปใช้งานต่อได้อย่างอื่นนะครับเผื่อว่าแบบอยากจะทำอย่างนี้สมมติผมชาร์ปเพน C sharp ไปแล้วคัตเตอร์ยังอยู่ตัวนี้นะครับผมก็สามารถลดขนาดเลื่อนลงมาแล้วก็ตัดได้ใหม่อะไรประมาณนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆให้ดูนะครับคำสั่งถัดไปที่ต่อจาก bevel คือ array v2 นะครับ array มันก็คือ modifier ก็คือ copy ปกติเลยโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้ add modifier generate แล้วก็ array อันนี้คือ basic ง่ายๆแต่ตัว array v2 เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เรากดเข้าไปนะครับเสร็จเราก็ดูเมนูเล็กๆด้านมุมขวาเหมือนเดิมเช่นเราจะเพิ่มจำนวนอ็อบเจกต์นะครับแล้วก็เลื่อน looking mouse แล้วก็สามารถกด V ได้นะครับ V หมายถึงอะไร V หมายถึงดูดีๆนะครับตัวนี้เวลาเราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเนี่ยระยะความกว้างเนี่ยมันจะไม่ไปตามลูกศรเมาส์นะครับแต่ถ้าเรากด V เห็นไหมครับลูกศรเมาส์จะอยู่ที่ Object ตัวสุดท้ายเสมออันนี้มันก็จะง่ายขึ้นนะครับเวลาเราอยากจะกะให้ตัวสุดท้ายเนี่ยไปอยู่ตรงไหนอันนี้ก็ง่ายขึ้นแล้วก็เราสามารถกด X เพื่อเปลี่ยนแกนได้ว่าจะให้ไปอยู่แกนไหนCtrl X อันนี้ก็ได้อย่างนี้นะครับดูด้านขวาว่ามีเมนูอะไรคำสั่งอะไรให้เล่นบ้างนะครับถ้าผมกด add new array มันก็จะเพิ่ม modifier ขึ้นมาอีกเห็นไหมครับก็จะสแต็กเรื่อยๆอย่างนี้ตัวนี้เนี่ยมันมีข้อดียังไงผมมองว่าถ้าคนที่ต้องการความรวดเร็วเนี่ยใช้ array v2 ของ hardop เนี่ยมันจะเร็วกว่าเรามานั่งกดใส่เองทีละอันนะครับอันนี้ก็คือง่ายๆเลย array
ถ้าเราใช้เป็นใส่ modifier เองเนี่ยเราก็ต้องมาค่อยปรับอันนี้น่าจะเหมาะกับคนที่ต้องการความแม่นยำมากกว่าเพราะว่าเวลาเราใช้ array ของ hardop เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แม่นยำสักเท่าไหร่นะครับดูดูพารามิเตอร์ด้านล่างตรงกลางนะครับเห็นไหมครับมันจะไม่เหมือนว่าเวลาเราใส่ค่าลงไปเองมันจะแม่นยำกว่าอ่า อันดับต่อมาจะเป็นคำสั่ง Miller นะครับ Miller ของ Hardop เนี่ยจะเป็นแนว Gizmo หมายถึงว่าเรากด Alternate X เป็นปุ่มลัดนะครับเห็นไหมครับมันจะมีแกนขึ้นมาให้อัตโนมัติอย่างเช่นผมจะ Miller อย่างนี้ Miller ที่ผม Bevel เอาไว้นะครับโอเคผม Alternate X เวลาจะก๊อปจากขวาไปซ้ายเรามาที่ตัวนี้เราอยากจะก๊อปตัวไหนเรามากดที่ด้านมุมนี้นะครับ เราสามารถกดชิปค้างได้กดชิปค้างหมายถึงเราจะไม่ให้แกน Gizmo ตัวนี้หายไปนะครับเพื่อที่จะทำ Miller ต่อเช่นอย่างนี้เห็นไหมครับจะได้เรียบร้อยแล้วโอเคพอเราพอใจกับผลลัพธ์เราก็กดเมาส์ขวาเพื่อยืนยันนะครับตัวคำสั่ง Miller เนี่ยก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเท่าที่ผมดู มันก็จะเพิ่ม modifier Hops Miller ขึ้นมาเฉยๆแต่ถ้าเราอยาก Miller เองเนี่ยเราก็แค่กด generate Miller นี้นะครับแต่ว่าเราต้องมาเล่นกับพารามิเตอร์เองซึ่งผมคิดว่าบางทีมันยุ่งยากมันไม่ค่อยซิมเพิลเท่าไหร่อย่างเช่น alternate x เนี่ยแค่เนี้ยเสร็จแล้วเรียบร้อยมันเร็วกว่านะครับแค่นั้นมันเร็วกว่าแค่นั้นเองนะครับแล้วเราก็ดูเมนูมุมขวาเหมือนเดิมว่ามันอธิบายอะไรบ้างนะครับค่อยๆเล่นนะครับแล้วเราก็จะเข้าใจนะครับอันดับต่อมาคือ operation step นะครับอันนี้มันจะเกี่ยวข้องกับ Off Cutter โดยตรงนะครับผมยกตัวอย่างเช่นผมใส่ bevel ลงไปอันหนึ่งก่อนแล้วผมทำการตัดนะครับbevel ตัวนี้ผมปรับให้มันหนาๆหน่อยแล้วกันแล้วผมตัดใช้ Mock Cutter ตัดนะครับก่อนตัดเนี่ยผมมาที่ Operation แล้วก็กด Step ครั้งหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ทำการตัดเห็นไหมครับหมายความว่ามันจะมี2เบเวลเรียบร้อยแล้วในงานเดียวกันนะครับไหมครับถ้าผมยิ่งตัดลงไปอีกผมต้องกดสเต็ปตัวเบเวลเนี่ยมันจะเบเวลตัวที่3ก็จะถูกคำนวณให้มันเล็กลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้มันหมายความว่าผมสามารถคอนโทรลขนาดของเบเวลแยกได้นะครับซึ่งผมเคยสอนเรื่องนี้เนี่ยไปตอนแรกๆแล้วซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น Stack Bevel นะครับนี่นะครับเห็นไหมครับผมสามารถปรับขนาด Bevel ได้แต่ว่าขนาดของ Bevel เนี่ยมันจะต้องต่ำกว่า Bevel ตัวก่อนหน้านี้เสมอไม่อย่างนั้นนี่ผมปรับให้ดูถ้าผมปรับมันหนาไปมัน overshoot นะครับตัวเส้นมันก็เลยต้องเล็กลงไปเรื่อยๆอย่างเช่นตัวนี้นี่คือตัวที่3ปรับเห็นไหมครับมันจะปรับถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะ overshoot แล้วมันปรับได้แค่ไม่เกินนะครับอันนี้คือง่ายๆอันนี้คือสเต็ปนะครับต่อมาที่ผมจะสอนก็คือเป็นตัวนี้แล้วกันเคลียร์ชาร์ปง่ายๆเลยนะครับ
ผมชาร์ปเพนลงไปมันจะมาร์กชาร์ปเอดอะไรพวกนี้เรียบร้อยถ้าอยากจะเอาออกเคลียร์ชาร์ปง่ายๆครับคำสั่งเดียวเคลียร์ออกหมดทั้งชิ้นงานนะครับต่อมาเป็น clean mesh นะครับหมายความว่าอะไรก็มันก็คือ limited resolve นั่นแหละครับอย่างเช่นผมอย่างนี้เวลาเราจะคีย์เนี่ยในคำสั่ง clean นะครับมาดูตรงนี้นะครับเราสามารถตั้งค่าเพิ่มได้ mesh clean อันนี้ผมใช้ค่า default ทั้งหมดนะครับเราสามารถมาลองเล่นได้ว่าจะใช้ค่าไหนสำหรับงานตัวไหนถึงจะ clean ได้ดีผมเปิดไฟล์เฟรมจะได้ดูง่ายๆผมกด Q operation clean mesh เห็นไหมครับมันจะใช้ limited resolve อัตโนมัติตามค่าที่เราตั้งเอาไว้นะครับใช้เป็นค่า default ไปก่อนมันก็จะ clean ได้ดีแล้วนะครับต่อมานะครับเป็น smart apply smart apply ก็คือคล้ายๆกับเรากด C sharp มันจะอย่างนี้นะครับผมบูลีนไปก่อนใช้บล็อกคัตเตอร์นะครับบูลีนเอาเสร็จเราสามารถเบเวลเราสามารถมาที่ Smart Apply แล้วก็ดูนะครับจะมีเมนูย่อยขึ้นมาถ้ากดเมาส์ซ้ายอย่างเดียวมันจะ Apply ทุกอย่างยกเว้นเบเวลนะครับเบเวลจะไม่ถูก Apply ลงไปต่อมาเป็น Smart Apply Duplicate นะครับผมลองกด Shift เมาส์ซ้ายเห็นไหมครับเวลา Apply เสร็จมันจะเกิด Object อันที่2ขึ้นมาครับ Object อันที่2ก็คือเป็นตัวเป็นตัวนี้ก็คือ Apply หมดทุกอย่างนะครับแล้วก็มันจะเอาเบเวลออกไปนะครับผมทำให้ดูอีกทีนะครับตัวนี้ Smart Apply กด Shift แล้วก็ผมเลื่อนมานะครับถ้า Modify หายหมด Bevel ไม่ถูก Apply แต่ Boolean Apply มาหมดนะครับต่อมานะครับถ้าเป็น Control เนี่ยมันจะ Convert to Curve เราลองกดดูก่อนนะครับอันนี้ไม่มีผล Convert to Curve เนี่ยผมจะทำอย่างนี้ผมเอาเพลงขึ้นมาอันหนึ่งผมเบเวลขอบอย่างนี้นะครับผมกด Control เห็นไหมครับมันจะกลายเป็น Curve นะครับแล้วเราก็สามารถ Convert กลับมาเป็น Mesh ได้แล้วก็ Sharpen เหมือนเดิมได้นะครับอันนี้คือง่ายๆเลยอย่างเช่นเราอยากจะทำ Mesh อะไรให้มันแบบประหลาดอย่างนี้ผมเอาให้ดูนะครับเป็นผมบล็อกเฟสลงไปแล้วก็อย่างนี้ก็มาที่ Smart Apply เห็นไหมครับได้แหละอย่างนี้ง่ายๆต่อมาเรามาดูเป็น Tool Shape อันนี้เนี่ยผมยังหาไม่เจอนะครับว่าผมจะมาใช้งานกับอะไรได้อย่างเช่นผมลอง Tool Shape ก็คือมันจะเอาทรงส่วนหนึ่งเนี่ยออกมาเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับอย่างนี้ถ้าเราอยู่ใน Object Mode เนี่ย Tool Shape มันจะเป็นอย่างนี้เลยก็จะขึ้นมาเป็นเชฟมันก็จะสกอร์ไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับอันนี้น่าจะมีประโยชน์ในการทำในการแก้พวกเส้น
พวกนี้เวลาเราจะทำงานจากเส้นเดิมเนี่ยเราจะมักจะส่วนมากผมมักจะพยายามดู geometry เดิมเนี่ยแล้วก็อย่างเช่นผมอย่างเงี้ยผมก็จะใช้ตัวนี้ใช่ไหมครับแล้วผมอาจจะ operation to shape อย่างงี้เนี่ยมันอาจจะมาทำอย่างงี้เพิ่มเติมได้แล้วไปทำอย่างอื่นต่อได้ผมคิดว่าคอนเซปต์เขาน่าจะประมาณนี้นะครับ ลำดับถัดมาจะเป็น accurate shape V2 หมายถึงอะไรเวลาผมลองกดไปก่อนกดอันนี้คล้ายๆกับเวลาเราอยากจะได้เราสามารถใส่ค่าลงไปได้เลยนะครับซึ่งค่าตัวนี้เนี่ยมันจะไปอิงกับค่าที่เรา setting ตรงนี้ผมเอามาก่อน setting เรายูนิตตัวนี้เนี่ยยูนิต system เนี่ยมันจะอิงกับค่านี้นะครับพวกนี้เนี่ยเซนติเมตรลองเปลี่ยนดูก่อนเซนติเมตรมีให้เลือกตรงนี้เลยเมตริกเมเตอร์อันนี้เปลี่ยนไปตรงนี้อันนี้จะไม่ส่งผลนะครับเรากดตรงนี้ได้เลยเปลี่ยนเป็นเมตรเป็นเซนเป็นกิโลเมตรอะไรอย่างนี้แล้วเราสามารถมาเลือกตรงนี้ได้แล้วก็ค่อยใส่ไปได้เลยอย่างนี้นะครับอย่างเช่นเราจะเลื่อนตรงนี้เนี่ยมา5เราก็ใส่ไป5เห็นไหมฮะแล้วก็กด Enter ก็จะได้แล้วมันก็จะมาตรงนี้เป็น5เมตรเรามาดูกด N นะครับมันจะเป็นผมว่าเห็นไหมมันจะเป็น modifier เรา apply modifier ไปก่อนก็จะได้ y ตรงเนี้ยเป็น5เมตรและ hard off เนี่ยเขาจะทำงานแบบว่ามันจะไม่ได้แก้ไปที่ตัวเส้นโดยตรงนะครับเขาจะเพิ่ม modifier เข้ามาถ้าเรา modifier ออกเห็นไหมครับมันก็จะหายไปแล้วอะไรประมาณนี้โอเค UV display เรากดมันก็จะเป็น UV ขึ้นมาให้นะครับอย่างนี้ก็จะมีค่าต่างๆนะครับตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ตรงนี้ผมว่าน่าจะหมดแล้วตัว2ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเอาไปสอนพร้อมกับบล็อกคัตเตอร์เลยแล้วกันไม่ค่อยสำคัญมากนะครับ2ตัวนี้มาที่ add modifier เนี่ยมันก็คือการเอา modifier ที่มีอยู่ด้านขวามาเพิ่มมาลดขั้นตอนไม่ให้ยุ่งยากนะครับเช่นผมสเกลตัวลูกบาศก์นี้ก่อนแล้วเพิ่มลูปคัตลงไปนะครับเวลาเพิ่มลูปคัตเนี่ยถ้าสมมุติไม่อยากจะเพิ่มทั้งทุกแกนเนี่ยให้เรามาที่ Mesh Tool นะครับมาที่ Dice V2 นะครับ Dice V2 คืออะไรมันก็คือการตัดเลยนะครับเช่นจะตัดผมกด B คือตัดทุกแกนนะครับในระยะที่เท่ากันผมกด B นะครับถ้ากดเอาออกมันก็จะเป็นอย่างนี้กด B แล้วก็คลิกเมาส์ซ้ายเห็นไหมครับมันตัดให้เท่ากันทั้งหมดเซตผมมาที่ Add Modifier ผมใช้ตัวนี้ Lattice นะครับกดไปมันก็จะเพิ่มกรอบ Lattice อะไรเนี่ยมาให้เลยเราสามารถกดคิวตัวมาที่ Lattice นะครับกดคิวแล้วก็กดเลือกได้ว่านี่ไม่จำเป็นต้องไปที่ตัว modifier อย่างนี้ไม่จำเป็นต้องไปที่ตัว rectangle แล้วมาตรงนี้นะครับเรากด Q ผมจะเพิ่มแกนนี่นะครับโอเคสามารถอย่างนี้ได้เลยเห็นไหมฮะ
อาจจะเพิ่มแกน x ก็ได้แกน y ไหมครับมันง่ายกว่ารวดเร็วกว่ามานั่งมาที่เมนูนะครับเรากด Q Q ก็คือคีย์ลัดของ Hard Op เรียกเมนูขึ้นมาก็คือมันจะอยู่ตรงนี้เนี่ยง่ายๆเลยไม่ต้องเสียเวลามากนะครับต่อมา Add Modifier ไม่มีอะไรจะเป็นเหมือนเดิมเลย Solidify อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเพิ่มมาให้อัตโนมัตินะครับSubdivision เห็นไหมครับมันก็จะเพิ่มแต่ Subdivision เนี่ยผมใช้ Control 1 2 3อันนี้มันเร็วกว่าผมถนัดนี้มากกว่าแล้วก็พวก Wireframe นี้นะครับง่ายๆลองเล่นดูนะครับไม่มีอะไรมาที่ Mesh Tool คือมันก็จะเกี่ยวกับพวกเส้นพวกอะไรพวกนี้ผมเริ่มที่อย่างนี้ to floor project objects to be above floor plane หมายถึงว่ามันจะเลื่อน object เนี่ยมาอยู่ในจากแกน Z นะครับมาอยู่ให้ระนาบข้างบนนะครับผมเลื่อนให้ดูเห็นไหมครับแค่นี้ง่ายๆเมนูย่อยไม่มี set origin คืออะไรมาดูนะครับอย่างเช่นปกติเนี่ยเวลาเราอยากจะเซตตัว origin point เนี่ยครับตัวสีส้มๆเนี่ยเราอาจจะกดcontrol ผมใช้ชิป S เนี่ยมันจะเป็นคีย์ลัดใหม่ของMachine Tools นะครับเช่นผมจะเซต origin มาที่ตัว face นี่เห็นไหมครับอย่างนี้แต่ถ้าผมใช้ Hard Op เนี่ย Set Origin มันจะเป็น point เลยสามารถกดนี้ได้เลยเห็นไหมครับ Origin ก็จะมาอยู่ตรงนี้จะเซตนี่ก็ได้แล้วสามารถนอกเหนือจากนี้เนี่ยมันยังสามารถเซตค่าrotation ของ Origin นั้นได้ด้วยนะครับว่าจะเซตไปอยู่ตรงไหนนี่นะครับนี้เห็นไหมครับ Set Origin อย่างนี้ดูแกนนะครับมันจะมีแกนให้ว่ามันจะหมุนไปยังไงของตัว Origin นี้นะครับอันนี้มันคือคำสั่งที่ Advanced ขึ้นไปอีกเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่ามันเอาไว้ใช้อะไรได้นะครับโอเคต่อมาเป็นอันนี้เป็น Twist 360 องศาให้ดูนะครับอย่างนี้ดู Modifier ด้านขวานะครับเห็นไหมครับมันจะเพิ่มเข้ามาอัตโนมัติตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น Twist หมายถึงObject ตัวหนึ่งเอามาต่อกันให้ได้อยู่ใน360 องศาซึ่งมันจะมีการ deform เกิดขึ้นนะครับง่ายๆสามารถกด A เพื่อปรับองศาได้เราไม่อยากให้เป็น360เราอยากจะเป็นเท่าไหร่ก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับdisplacement กด D displacement ก็คือขนาดของรัศมีนะครับsegment กด S ก็เพิ่มได้ว่าจะเพิ่มเท่าไหร่หรือจะใช้เมาส์ looking mouse ก็ได้นะครับแล้วกด X ก็คือเปลี่ยนแกนว่าจะให้มันอยู่แกนไหนนะครับโอเคต่อมานะครับเป็น radial array อันนี้คือคำสั่งที่ผมชอบมากนะครับมันดียังไงนะครับนี่ผมทำให้ดูแล้วผมเอา origin point ไปที่ cursor แป๊บนึงกดที่โอเคไปที่ cursor แล้วก็กด radial array นะครับเห็นไหมครับมันเรียงให้อัตโนมัติ360 องศาหรือเราก็สามารถเซตได้ว่าจะให้อยู่กี่องศานะครับเราสามารถเลื่อนได้กด0มันก็จะรีเซ็ตมาที่ค่าเดิมนะครับถ้าเราใช้
อยากจะทำ radial array เนี่ยผมเคยมีทำสอนไปแล้วเป็นวิดีโอแยกมาต่างหากมันจะมีหลายใช้หลายคำสั่งอย่างเช่นใช้เป็น sprint ใช้เป็น instant อะไรพวกนี้แต่ผมชอบที่สุดคือการใช้ตัวนี้นะครับ radial array นะครับง่ายที่สุดคลิกเดียวจบผมทำให้ดูว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูมันมีประโยชน์ยังไงนะครับอย่างนี้โอเคใส่เบเวลลงไปเปิด Cavity ด้วยจะได้เห็นง่ายๆแล้วก็ผม Apply Scale ก่อนเสร็จแล้วผมจะ Set Origin นะครับกด Q Mesh Tool Set Origin ผมเซตมาตรงนี้อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็เลื่อนเมาส์ไปที่ตรงนี้นะครับให้แกนมันได้อย่างนี้เสร็จแล้วสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมใช้ Block Cutter นะครับผมทำการตัดอย่างนี้นะครับพอผมตัดเสร็จแล้วผมจะใช้ radial array นะครับ origin point อยู่ตรงนี้ radial array แล้วผมกด shift หมายถึงว่ามันจะใช้origin point ของตัว active object นะครับเรามาดูก่อนเห็นไหมครับนี่ถ้าปกติแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าจะทำอย่างนี้เนี่ยไม่ได้เรื่องง่ายๆเลยมันต้องไปเซตค่าหลายตัวมากกว่าจะทำอย่างนี้ได้นะครับเห็นไหมครับตัดแบบสวยงาม360องศากด C Sharp นะครับเห็นไหมครับผมท้าให้ไปลองเลยครับตัดเองให้ได้อย่างนี้นะครับไม่แน่ใจว่า5นาทีจะเสร็จหรือเปล่าแต่ใช้ Hard Off เนี่ยไม่กี่คลิกเรียบร้อยแล้วผมตัดได้ Set Origin Point แล้วก็ตัดแล้วก็มาเพิ่ม Radial Array ให้ตัว Cutter นี่นะครับคือข้อดีนะครับของ Hard Off นะครับเรามาดูคำสั่งต่อมามันก็จะมี Paper Deform ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวก Lactase นะครับนะครับมันจะง่ายๆเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมไม่ได้ใช้เท่าไหร่ตัวมี Sphere Cast ลองดู Sphere Cast ก็คือเปลี่ยน Object ให้เป็น Sphere นะครับแล้วก็เพิ่ม Cast เป็น Sphere เพิ่มอะไรพวกนี้นะครับหลังจากเราเรียนคำสั่งคร่าวๆของ Hard Off ใน Object Mode ไปแล้วนะครับผมจะมาสอน Hard Off ใน Edit Mode เราเปลี่ยนเป็น Edit Mode ก่อนแล้วกด Q จะเห็นได้ว่ามันมีเมนูเพิ่มขึ้นมานะครับผมเริ่มที่เมนูแรกก็คือ Curve Extract ผมมาเลือกเส้นตรงนี้อันหนึ่งแล้วกดเมาส์ซ้ายมันจะเปลี่ยนตัวเส้นตัวนี้เนี่ยเป็น Curve Object นะครับต่อมาดูเมนูย่อยนะครับกดชิปเมาส์ซ้ายมันจะแปลงตัว selection เนี่ยที่เราเลือกเป็น plate หมายความว่าอย่างนี้ผมเพิ่มนี่ก่อนเพิ่ม extrude อย่างนี้นะครับผมเลือกตัวนี้นะครับplate 2ตัวนี้กดชิปเมาส์ซ้ายเห็นไหมครับมันจะเพิ่มเป็น object ใหม่ขึ้นมาโอเคคล้ายๆเวลาเราอยากจะเพิ่มดีเทลนะครับเพิ่มดีเทลจาก geometry เดิมเนี่ยง่ายๆเลยเราใช้คำสั่งเนี่ยมันก็จะขึ้นมาจาก geometry เดิมแล้วมันคือตัวสัดส่วนมันได้เลยนะครับมันจะแนบชิดกันเลยอย่างนี้เห็นไหมครับเวลาเราเพิ่มดีเทลพวกงานไซไฟอะไรพวกนี้เราใช้คำสั่งนี้จะใช้บ่อยนะครับต่อมานะครับ
ก็จะเป็น Control เมาส์ซ้าย New Object Form Selection อ่า Control เมาส์ซ้ายนะครับ มันจะแยกออกมาเป็นอีก Object หนึ่งปกติถ้าเราอยากจะแยกนะครับเรากด Shift D กด P Selection เห็นไหมครับมันจะมีหลายขั้นตอนถ้าใช้ Hard Off เนี่ยกด Control เมาส์ซ้ายทีเดียวเลยง่ายๆต่อไปเป็น Alternate Destruction to Curve หมายความว่าเรากดตรงนี้ Alternate เมาส์ซ้ายนะครับตัวนี้จะเป็น Curve มาแล้วเราลองมาดูนะครับหมายความว่าตัวนี้เนี่ยมันจะผมว่ามันก็น่าจะคล้ายกับปกติ Edge to Curve Destructive ผมไม่แน่ใจว่า Destructive ของตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแต่เท่าที่ลองใช้ดูมันก็คล้ายกันDestructive to Pay Alternate Shift ดูนะครับเห็นไหมครับมันจะอันนี้ถ้าเป็นเพจตัวนี้เห็นได้ชัดว่ามันจะเอาเพจตัวนี้แยกออกมาเลยนะครับถ้าปกติถ้าเราใช้เป็นชิปอย่างเงี้ยมันเพจเดิมยังอยู่แต่เมื่อกี้เนี่ยเพจเดิมมันหายไปแล้วแต่ตอนที่ผมใช้เนี่ย Destructive ถ้า Alternate Destructive to Curve เนี่ยผมลองกดแล้วมาตัวเส้นเดิมมันก็ยังอยู่นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะใช้กับอะไรได้ต่อมาเป็น Circle นี่ผมขอตัดก่อนเป็น Circle หมายถึงอะไรก็คือเหมือน Loop Tool เลยครับ Circle กด Convert Word to Circle นี้หมายความว่ามันจะเลือก Words นะครับ Vertices ครับที่เราเลือกเนี่ยเป็นวงกลมต่อมาเป็น Control Convert Words to Circle ลองดูก่อนอันนี้ก็จะมีสลับกันนะครับแต่ถ้าอยากจะให้มันเหมือนกับ Loop Tool เนี่ยผมน่าจะจำผิดน่าจะเป็นของ Main Machine จะเป็นอย่างนี้ผมกด Y Main Machine ขึ้นมาแล้วกด Circle อันนี้จะเหมือนของ Loop Tool นะครับแต่ถ้าเป็นของ Art of เนี่ยมันจะเป็นอย่างอื่นแทนนะครับกด Shift มันแตกต่างกันยังไงผมเอาให้ดูถ้าสมมุติผมเลือก Word นะครับธรรมดาเนี่ยเห็นไหมครับผมจะต่อมันจะไม่มีการต่อเส้นอยู่ตรงกลางนะครับแต่ถ้าผมกด Shift เห็นไหมครับมันต่อเส้นตรงกลางไว้ให้ก็จะง่ายกว่าเวลาเราคลีนอัพอย่างนี้นะครับอะไรอย่างนี้นะครับต่อมาเป็น Dice V2 ก็เหมือนกับเราทำใน Object Mode เหมือนกันเลยใช้คำสั่งมันเป็นคำสั่งเดียวกันนะครับไม่มีอะไรต่อมาก็เป็น AM Macro To Shape ก็เหมือนกัน AM Macroผมเปิดให้ดูผมกดเมาส์ซ้ายอย่างเดียวปกติผมต้องเลือกเฟส1ก่อนAM Macro เห็นไหมครับมันจะเจาะช่องให้เราสามารถปรับได้ว่าจะเป็นยังไงนะครับเห็นไหมครับเราดูเมนูมุมขวาล่างเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ค่อยๆเลื่อนเมาส์ไปตามก็จะได้เป็นนี่แหละเป็นพื้นผิวแบบว่าขรุขระขึ้นมานะครับต่อมา AM Macro ตัวนี้กด Control เมาส์ซ้ายต้องเป็น Cross Selection เห็นไหมครับตัวนี้ก็เลือกอย่างนี้เห็นไหมฮะ
อันนี้จะเป็นพวกฟังก์ชัน experiment เป็นคล้ายๆแบบว่าเขากำลังทดลองอยู่นะครับบางทีมันอาจจะใช้ไม่ได้100%นะครับเนี่ยเขาก็จะมีกำกับไว้ว่า experimental multi tool นะครับต่อมาเป็นchip panel อย่างนี้เห็นไหมครับมันจะคำนวณ extrude ตรง edge ขึ้นมานะครับเราสามารถ adjust ได้ว่าจะให้ขอบเท่าไหร่ดูเมนูขวาล่างเหมือนเดิมนะครับอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับต่อมา EM Macro ตัวอันที่4 Alternate Panel Face กับ Control Shift เป็นคำสั่งเดียวกันฉะนั้นมันจะมีอยู่เมนูย่อยแค่4คำสั่งนะครับคำสั่งที่4จะเป็นแบบนี้มันจะเหมือนกับ Alternate E Extrude Face Along Normal นะครับมันจะคล้ายกันแต่ว่ามันไม่เหมือนกันเลยสักทีเดียวผมกดอย่างนี้ต้องลบรีเฟซไปก่อนผม alternate E นะครับผมทำให้ดูโอเคเรากด A macro alternate นี้นะครับออกมา Control Shift เหมือนกันแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยถ้าเราใช้ alternate E นะครับมันจะลองเบเวลก่อนเนี่ยดูนะครับเอาลอง normal หมายความว่ามันจะคำนวณจาก normal ทุกเฟสที่เราเลือกจะออกมาอย่างนี้นะครับบางทีเนี่ยถ้าเราใช้ alternate E มันจะเพี้ยนมันจะไม่เท่ากันทั้งหมดถ้าผมเข้าใจไม่ผิดมันจะไม่เท่ากันทั้งหมดแต่ถ้าเราใช้ A macro เนี่ยตรงขอบเนี่ยมันจะเท่ากันนะครับเราสามารถเพิ่มเบเวลลงไปได้ด้วยเห็นไหมครับกด Ctrl แล้วก็เลือกเมาส์นะครับคล้ายๆเราเพิ่ม holding edge ลงไปอัตโนมัตินะครับมันจะมีคำสั่งเพิ่มเข้ามาอีกถ้าสมมุติเราใช้ alternate E แล้วมันออกมาไม่ได้ระยะที่เท่ากันเนี่ยขอบไม่เท่ากันเราใช้ EM macro แทนนะครับมันจะแก้ปัญหานี้ได้นะครับเรามาดูคำสั่งต่อไปใน edit mode กันนะครับผมเข้า edit mode เลือก face แล้วก็กด Q มาที่ mesh tools แล้วก็มาดูตรง selection to boolean นะครับพอเราเลือก face กดคำสั่งนี้เราสามารถเลือกเป็นบูลีนได้นะครับตรงไปดูมุมด้านขวาล่างเหมือนเดิมก็ดูว่ามันสามารถเล่นอะไรได้บ้างนะครับนี่ก็จะเป็นบูลีนแล้วก็คำสั่งต่อมา align view align view คืออย่างนี้ผมจะสร้างนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นเวลาเราอยากจะปรับมุมกล้องเนี่ยให้มันระนาบเดียวกับตัวนี้เนี่ยซึ่งถ้าปกติเบนเดอร์ปกติเนี่ยมันทำไม่น่าจะทำได้นะครับแต่ถ้าเป็น Hard Off ผมสามารถเลือกเฟสตัวนี้กด Align View เห็นไหมครับมันจะระนาบกันแล้วเราสามารถใช้ Looking Mouse เลื่อนมุมกล้องภาพได้นะครับเวลาเราจะตัดเราจะใช้บอกคัตเตอร์ตัดเนี่ยมันก็จะระนาบเดียวกันเลยนะครับโอเคต่อไปคำสั่งเหลือคำสั่งอะไรอีกนะ
อ่า pattern to phase จะเป็นอย่างนี้นะครับสมมุติผมอยากจะให้เฟสเนี่ยมันรวมเข้ามาด้วยกันอันนี้ผมเลือกตัวนี้เส้นตัวนี้เนี่ยจะมาบรรจบกับตัวนี้ครับเลือกตัวนี้ก่อนแล้วก็เห็นไหมครับมันจะเข้ามารวมด้วยกันนะครับสำหรับคำสั่งต่อมาจะเกี่ยวข้องกับ Blockbuster นะครับผมจะลองตัดก่อนเสร็จโอเคเมื่อเราตัดเสร็จแล้วเนี่ยผมเปิดตัวคัตเตอร์นะครับคัตเตอร์มันจะเซตเป็น wireframe ให้อัตโนมัตินะครับถ้าเราแอปพลายบูลีนไปก่อนถ้าเราต้องการให้มันเป็น solid object เหมือนเดิมเนี่ยเราแค่กดมาที่ setting shade solid มันก็จะเป็น solid object แล้วนะครับหรือถ้าเราอยากให้มันเป็น wireframe เหมือนเดิมเราก็กด shade y นะครับก็จะเป็น wireframe นะครับตัว Hard Op เองจะมี Material List มาให้เรานะครับผมจะเปิดเป็น Render Preview ก่อนอันนี้ผมใช้ EV นะครับแล้วเราแค่กด Alternate M ก็จะขึ้น Material List ขึ้นมาหรือเราสามารถกด Q ไปที่ Best Tool Material List ได้นะครับเรากด Add Blank Material เรากด Control เพื่อใส่ Material แล้วก็กดมันจะใส่ Material มาให้แล้วเราสามารถ Alternate M อีกรอบแล้วก็ Material Scroll ได้นะครับเราสามารถเลือกกด Control เมาส์ซ้ายหรือ Shift เมาส์ซ้ายเป็น Non Destructive ผมลองดูแล้วเราใช้ Looking Mouse เลื่อนได้อันนี้ก็คือเราสามารถใส่ Material แบบเร็วๆลงไปได้นะครับเผื่ออยากจะทดสอบซีนในเรนเดอร์ว่ามีลักษณะยังไงนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นคำสั่งของ Hard Op ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับแต่ก่อนจะจบวิดีโอนี้เนี่ยผมขอทบทวนก่อนเรากด Q คือเอาเมนู Hard Op ขึ้นมานะครับกดตัวหนอนหรือเซตเป็นปุ่มอื่นอย่างเช่นผมเซตเป็น Alternate Q คือ Top Helper ขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะใช้อยู่ประมาณหนึ่งอย่างเช่นเวลาเราอยากจะเซตพวกค่าพารามิเตอร์ต่างๆของ Sharpening Mesh Clean Dice อะไรพวกนี้ Bevel Operator พวกนี้เราจะมาเซตที่ตรงนี้นะครับอีกอันนึงคือถ้าเราไม่อยากไปที่ Preference นะครับเรากด Ctrl K มันก็จะเพิ่มขึ้นมาตัวนี้เอาหน้าต่างนี้ขึ้นมาก็คือมันจะเหมือนในเมนู Preference ทุกอย่างเลยเราสามารถเซตค่าตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับ Top Shift Q เนี่ยShift Q ก็จะเป็นไฟล์เมนูนะครับไอตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ผมชอบกด Q มาดูเมนูเต็มๆนะครับเราสามารถเซตค่า Hotkey Remapping ตรงนี้ได้ทุกอย่างเรามาดูAlternate Q ผมเปลี่ยนตัวนี้แต่ผมแนะนำว่าถ้าใครยังเล่นไม่คล่องเนี่ยอย่าไปเซตอะไรมากอย่างมากก็แค่ปรับตัว Key Map ของ Top Helper ให้มันเป็นคีย์อื่นถ้าใช้ตัวหนอนแล้วมันไม่โอเคเราเปลี่ยนเป็นคีย์อื่น Alternate Q นี่ผมลองใช้แล้วมันไม่ไป conflict กับ add-on ตัวอื่นก็เลยใช้คีย์นี้นะครับหลักๆของ Hard Op เนี่ยก็จะมีเท่านี้โดยวิดีโอหน้าเนี่ยผมจะมาพูดรวมเข้า Blockbuster ไปด้วยเพราะว่า Hard Op และ Blockbuster เนี่ยมันถูกสร้างมาคู่กันนะครับเวลาเราทำงานเนี่ยมันจะทำงานไปพร้อมกันเลยอยู่ใน workflow เดียวกันนะครับคือถ้าเราไม่ใส่ไม่ซื้อ Hard Op และ Blockbuster มาเป็นบันเดิลตัวเดียวกันแล้วเนี่ยมันเหมือนแบบว่ามันทำงานได้ไม่ 100% ประมาณนั้นนะครับโอเคสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ